วัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำขนมชั้นสีชมพูสูตรนี้อร่อยมากนะคะแป้งบางๆเนื้อมันๆหอมกะทิมากๆแล้วก็ฉีกออกมาเป็นชั้นๆได้โดยไม่ติดมือด้วยค่ะเดี๋ยวมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยขั้นตอนแรกให้เราเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมกะทิตั้งหม้อใส่หัวกะทิกล่องลงไป100 กรัมน้ำตาลทราย200 กรัมเกลือป่น1/4 ช้อนชาจุดไฟใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายและกะทิเดือดกะทิเดือดจัดจนเป็นฟองละเอียดยิบแบบนี้ทั่วทั้งหม้อแล้วใช้ได้ปิดแก๊สยกลงไปพักให้เย็นตัวลงให้สนิทก่อนนะคะจึงจะเริ่มผสมแป้งได้เริ่มผสมแป้งมัน100 กรัมแป้งข้าวเจ้า12 กรัมแป้งเท้าใยม่อมชนิดละเอียด13 กรัมหัวกะทิกล่องในส่วนนี้ใช้300 กรัมน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ค่ะเห็นไหมคะพอเขาเย็นตัวลงสนิทแล้วเนี่ยเขาก็จะเหนียวข้นขึ้นมาอีกหยดกลิ่นมะลิลงไปสัก3 หยดตีคนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีพอละลายดีแล้วแบ่งเป็น2 ถ้วยเท่ากันถ้วยนี้ใช้สีขาวแบบนี้เลยไม่ต้องผสมสีอะไรส่วนถ้วยนี้ผสมสีชมพูค่ะใช้สีผสมอาหารชนิดน้ำหยดลงไปแล้วคนนี่ค่ะได้แล้วนำไปหยอดลงพิมพ์นึ่งได้เลยวิได้ตั้งน้ำไว้รอน้ำเดือดแล้วนะคะตั้งเลยเราก็จะใช้พิมพ์ยางซิลิโคนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง5 เซนติเมตรค่ะเวลาเราจะหยอดเนี่ยคนทุกครั้งวิหยอดสีขาวก่อนนะคะปรับไฟลงด้วยค่ะให้เป็นไฟอ่อนๆไอ้น้ำจะได้ไม่ลวกแขนหยอดลงไปชั้นละ1 ช้อนชาปิดฝาใช้ไฟกลางในการนึ่งชั้นที่1เป็นเวลา3 นาทีครบเวลาแล้วเปิดฝาเบาไฟเพื่อที่จะหยอดชั้นที่2ชั้นที่2สลับมาเป็นสีชมพู1 ช้อนชาเหมือนกันทุกชั้นปิดฝาปรับไฟขึ้นเป็นไฟกลางเหมือนเดิมชั้นที่2เพิ่มเวลาขึ้นมาครึ่งนาทีให้เป็น3 นาทีครึ่งและเราจะหยอดสลับสีกันไปแบบนี้และเพิ่มเวลาชั้นละครึ่งนาทีไปจนเต็มพิมพ์เลยค่ะตอนนี้ก็ได้หยอดเต็มพิมพ์แล้วนะคะจบอยู่ที่6 ชั้นค่ะจบที่สีชมพูปิดแก๊สได้เลยสำหรับแป้งยังเหลือนิดหน่อยสูตรนี้เนี่ยถ้าทำจนหมดแป้งจะได้อยู่ที่20 ดอกแต่วันนี้ทำให้ดู12 ดอกค่ะยกลงไปพักไว้รอให้เย็นตัวลงให้สนิทเลยจึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้บีบให้ดูนะคะว่าขนมชั้นของเราเนี่ยมีความนุ่มมากๆวิธีการแกะก็แงะๆรอบๆเนี่ยค่ะแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยก็จะได้แบบนี้นะคะสีสวยมากๆเลยค่ะจัดใส่กล่องนะคะหรือว่าใส่จานก็ได้อันนี้วิธีติดแบบ2 แผ่นนะนี่ค่ะนุ่มมากๆเดี๋ยวอันนี้ฉีกออกเป็นแผ่นเดียวนี่ค่ะแผ่นเดียวนุ่มมากนะคะมีความหอมกะทิมีความมันไม่ติดมือชิมดูค่ะอร่อยมากๆกล่องนี้ก็ปิดฝาเลยนะคะนี่ค่ะสวยงามลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ